ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมชะตาชีวิตเกิดจากพลัง3ประการประสานกัน ฟ้า ดิน คน แต่ชะตาของบางคนอาจซับซ้อนกว่านั้นกูเจออันนี้ในบ้านมึงพอจะรู้ไหมมันคืออะไรลิ่วมีโคลิงหกปูผู้รับรู้สวรรค์ แกก็รู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นเพราะปีศาจที่ถูกปล่อยตัวออกมาต่างหาก什么风险我都不怕，只要他不纠缠着我，要我怎么做都行。大神爷，你的将士放您出来，享受自由。ในช่วงเวลาที่โลกยังไร้ซึ่งความสงบจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ หมายจะรวบรวมทุกแว่นแคว้นให้กลายเป็นหนึ่งแต่กลับมีนักรบหัวขบถที่ไม่ได้สยบต่ออำนาจสู้รบกับจักรพรรดิด้วยความเหี้ยมหาญเมื่อผู้ชนะได้กลายเป็นมหาราชผู้แพ้พ่ายได้กลายเป็นกบฏแผ่นดินอันสุขสงบจึงได้ถือกำเนิดถึงแม้ดวงวิญญาณนักรบจะไปสู่สุคติแต่ความรู้สึกโกรธแค้นและไม่สยบยอมยังดำรงอยู่ความรู้สึกนั้นแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานชั่วร้ายและแข็งแกร่งขึ้นจนกลายเป็นปีศาจที่ถูกเรียกว่าชีหลง晋阳站主，至尊无常，赞颂奥秘万物之容，手持长矛，交战于天。革命的时间快到了，战胜圣魂，你快来吧！灵肉随即和我们的动梦。请战神爷享用一品。แกก็รู้ใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเป็นปีศาจตัวนั้นจริงๆเราจะทำอะไรได้อะในเมื่อพลังอำนาจของมันอาจจะเกินตัวพวกเรา แต่ในฐานะกูอะเพราะเราก็ต้องหาหนทางปะ
ยังคิดว่าตัวเองเป็นอูอยู่เหรอ ถ้าแกไม่ใช่อูอะแล้วแกเป็นอะไร ก่อนทุกสรรพสิ่งจะถือกำเนิดผานกู่ผู้รู้แจ้ง ใช้พลังไร้ขีดจำกัด เปิดฟ้า แยกดินหยินและหยางจึงปรากฏผานกู่แปลลมหายใจเข้าออกกลายเป็นสายลมและหมู่เมฆแปลเสียงเป็นฟ้าแลบฟ้าร้องแปลในตาข้างซ้ายเป็นตะวัน ตาข้างขวาเป็นจันทรา เลือดกลายเป็นแม่น้ำร่างกลายเป็นขุนเขา แม้การเวลาจะผ่านมาหลายกับพลังไร้ขีดจำกัดของผานกูก็ยังคงดำรงและหมุนเวียน หากแต่มีคนเพียงกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่เชื่อมโยงถึงพลังดังกล่าว เปรียบได้ดั่งผู้สืบทอดลมหายใจแห่งการสร้างโลก คนกลุ่มนั้นถูกเรียกว่าโอ ได้ยินชื่อเสียงของคุณมาสักพักแล้ว เพิ่งจะมีโอกาสได้เจอตัวจริงสักที ไม่ค่อยเหมือนอย่างที่คิดไว้เลยนะคะ คนชอบจินตนาการไปต่างๆนานา แต่ความจริงอูก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง แต่คุณจะช่วยพวกเราได้ใช่ไหมครับ คือไอ้พิธีผูกวิญญาณเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากหรอก แต่สิ่งที่ยาก คือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับพวกคุณทั้งสองคนต่างหาก คุณเคยรู้สึกรักใครสักคนมากๆไหมคะ หรือเคยเจอใครสักคนที่ทำให้รู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่า คนคนนี้แหละ โชคชะตากำหนดมาให้กับคุณ ถึงแม้ว่าคนรอบข้างจะไม่เชื่อ แต่เราสองคนก็ยังมั่นใจนะคะ ว่าเราอยากอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตจริง แต่ไงผมก็ยืนยันนะว่าเรื่องเนี้ยพวกคุณทั้งสองคนต้องคิดให้ดี เอาไว้ผมจะเขียนรายละเอียดผลลัพธ์ของวิธี แล้วก็ส่งให้พวกคุณอ่านผ่านทางอีเมลแล้วกัน โอเคนะ ไอ้รัน มึงจะตามสต็อกกูไปถึงเมื่อไหร่ ตอบที่อะไรสัตว์ ก็มึงส่งโลเคชั่นนี้ให้กูมาเอง ก็กูรำคาญ มึงโทรมาหากูไม่หยุดขนาดนั้น ก็กูอยากคุยกับมึงให้รู้เรื่อง เชี่ยมึงช่วยกูหน่อยนะ กูขอร้องละ ไอปีศาจตัวนี้แม่งมันทำชีวิตกูพังมานานมากแล้วอะกูขอเลยเพื่อน ช่วยกูหน่อยนะ กูก็จะขอบอกมึงเป็นครั้งสุดท้ายนะ เพื่อนไอ้เรื่องเนี้ยกูไม่มีปัญญาช่วยมึงจริงว่ะ เสียใจด้วย เฮ้ย เดี๋ยวไอ้เชี่ยมึงจะไม่มีปัญญาได้ไงวะ มึงเป็นอูนะเว้ย
กูหาข้อมูลมาทั้งคืน กูรู้ว่าคนอย่างมึงอะคืออู แม่งโคตรเจ๋งอะไอ้เชี่ยโอ้โหก็มึงแม่งได้รับพลังจากเทพเจ้าที่สร้างโลกเลยนะเว้ย นี่สัตว์นี่มันตำนานมันก็พูดกันไปเรื่อยเล่ากันไปมั่วซั่ว ฮะ มันไม่ใช่เรื่องจริงเหรอ จริงแต่เหี้ยละมึงช่วยหัดคิดวิเคราะห์แยกแยะซะหน่อยได้ไหมฮะถ้าเกิดมีคนมาบอกว่ากลางจักรวาลนี้มีเขาวัสุเมนอยู่มึงก็จะเชื่อกันดิ อะไรวะ เขาอะไรวะ ช่างแม่ง แต่มึงก็เป็นอูอยู่ดีอ่ะ มึงลองหาทางดูหน่อยดิ กูขอร้องแหละ มึงอาจจะทำได้ก็ได้นะเว้ย มึงประเมินกูสูงไป แล้วก็อย่าเสือกมาเรียกกูว่าอู เอ้า ก็มึงเป็นอูอะไม่ให้กูเรียกอูจะให้กูเรียกว่าอะไร เองไม่ใช่อู อูยงละรู้ตัวไหมว่าทำอะไรผิด ผมเล่นการพนันครับ ถ้าเป็นคนอื่น มันอาจจะเป็นเรื่องแค่นั้น แต่สำหรับพวกเรา มันคือการเอาชะตาไปท้าทายกับฟ้าดิน สมควรแล้วหรือที่เราจะไปรบกวนฟ้าดินด้วยเรื่องแค่เนี้ย แล้วไงอะกุ้งแต่สุดท้ายผมก็เล่นชนะ ก็แปลว่าฟ้าดินเขาอยู่ข้างผมไง ฟังซิเอ็งจำใส่หัวไว้เลยนะ ไม่ว่าใครหน้าไหน ก็ไม่มีสิทธิ์คิดว่าฟ้าดินเข้าข้างตัวเอง ฟ้าดินไม่นับญาติ ไม่ใช่สหาย ไม่ใช่ศัตรูใคร ฟ้าดินกระทำต่อทุกชีวิตอย่างเท่าเทียม จริงเหรอกุ้ง แล้วถ้าวันหนึ่งผมได้เป็นอูทำหน้าที่ปกป้องฟ้าดิน ฟ้าดินอ่ะ ก็ต้องเข้าข้างผมมากกว่าสิ ไม่หรอก เอ็งไม่ใช่อู และไม่มีวันจะได้เป็นด้วย กุ้ง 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 กุ้ง
เชี่ยมึงจะไม่หาทางช่วยกูจริงเหรอวะ มึงเลิกโซซีกูสักทีเลยปะมึงฟังที่กูพูดไม่เข้าใจหรือไงฮะ แล้วเป็นเพื่อนมาสายเหี้ยอะไร เจอหน้าทีไร เอาแต่เล่าปัญหาตัวเอง เอาไอสัตว์ แม่งเอ้ย มึงก็พูดเรื่องของมึงดิ มึงเคยพูดเรื่องของมึงมาบ้างปะล่ะ ไอ้เชี่ยมึงเลยอยากระบายอะไรมึงก็พูดออกมา กูรอฟังมึงอยู่ อ่ะ มีอะไร มึงมีอะไรในใจมึงก็พูดมา เนี่ย มึงก็ไม่พูด ก็กูไม่ได้มีเรื่องอะไรต้องพูด สัตว์ ตามกูมากินเหล้าขนาดนี้ บอกไม่มีอะไร กูเชื่อมึงตายอ่ะ คือกูแค่อยากให้มึงออกมานั่งเป็นเพื่อนเฉยๆแค่เนี้ยได้ปะ เออ ได้หมดแหละ กูตามใจมึงได้หมดเลยครับเพื่อน แฟนเหรอ พี่สาว มึงมีพี่สาวด้วยเหรอ ไอเชี่ยกูบอกมึงยังว่ากูมีน้อง บอกไปแล้วนี่หว่า ไม่ใช่พี่น้องแท้ๆสนิทกัน นับถือกันเฉย อ้าว แล้วทำไมมึงไม่รับสายพี่มึงอ่ะ ๆเบื่อ เอ้า จะเจอหน้าทีไรนะมีแต่เอาปัญหามาให้แก้ เวลาดีๆอะไม่เคยโผล่หน้ามาให้เห็นหรอก เอ้าไอ้เชี่ยมึงใจร้ายไปว่าไอ้สัตว์เชี่ยเป็นพี่น้องกันน่ะ มันก็ต้องเอาปัญหามาให้มึงแก้มาช่วยถูกแล้ว มึงแม่งยังดีมีคนคอยคิดถึง มึงลองเป็นกูนี่ แม่งไม่เคยอยู่ในสายตาใครอ่ะ ไม่มีประโยชน์กับใครเลยแม้แต่กับน้องแท้ๆกูอ่ะเยี่ยวกับมึงตั้งเยอะ แล้วมันวนกลับมาเรื่องมึงได้ไง ไอสัตว์เอ้ยมึงก็พูดเรื่องของมึงดิมึงก็ระบายออกมา พูดมาดิมันไปยากเลยวะไอ้เหี้ยพี่ อีก1 แก้ว พอได้สัตว์พี่ไม่ต้องมึงก็เมาตายหากูดิ ขอบคุณครับไอสัตว์คนอย่างกูอะไม่มีทางเมาชนปะนี่พูดมาดิ เองไม่ใช่กู และไม่มีวันจะได้เป็นด้วย เฮ้ย แต่สำหรับกูอะไอ้การที่มึงเป็นอูแม่งก็โคตรเจ๋งอยู่ดีอะ